สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบี้บอกว่าบี้ชาแนลกันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะ unboxing จากเว็บไซต์อื่นนะคะชีนอัลโบเนี่ยได้สั่งซื้อเสื้อผ้าจากเว็บชีนนะคะในราคาประมาณจริงมันประมาณพันนิดๆแต่ว่าเราได้ส่วนลดของจากทางเว็บเองก็คือว่าซื้อวันที่เขามีโปรโมชั่นแล้วเราก็ใช้โค้ดที่มีอีกลดอีก 15% แล้วก็ใช้แต้มที่โบเก็บสะสมมานะคะเช็คอินไปเรื่อยๆจะมาดูแต้มมันมี700กว่าแต้มก็เลยเอาไปลองแลกเงินโบแลกได้เป็นส่วนลด250 บาทบวกกับส่วนลดต่างๆก็คือว่าควักกระเป๋าไปประมาณ400กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะเรามาอันบ็อกซ์กันเลยดีกว่าเรามาแกะเสื้อผ้ากันต่อก็คือว่าโบสั่งเป็นเดรสมา4ตัวนะคะแล้วก็มีชุดกีฬา1ชุดเรามาเปิดชุดกีฬากันก่อนเลยเหมือนจะใหญ่